ชีวิตกูแม่งโคตรท้อเกาะหัวมึงจนนิ้วจะล็อกแล้วเนี่ยแค่ลมพัดกูก็จะปลิวแล้วไอ้เวนกูรู้เลยมึงกำลังขาดซิงค์ใช่ไหมไอ้สัตว์สภาพดูไม่ได้เลยกูเอาถ้าอยากให้กูอยู่กับมึงได้นานๆฟังพวกนี้ซะกูคือหอยนางรมมึงชอบมองว่ากูแพงแต่กูนี่แหละตัวท็อปกูมีซิงค์อัดแน่นเต็มฝาแดกกูเข้าไปเดี๋ยวรากผมมึงจะกลับมาดีดเหมือนกินม้ากูคือเนื้อแดงมึงกลัวอ้วนจนไม่กล้าแตะกูแต่กูมีซิงค์เพียบนะโว้ยแดกกูบ้างสลับกับผักหญ้าร่างกายมึงจะได้ไม่พังซ่อมแซมตัวเองหน่อยไอ้หนูพวกกูคือเมล็ดฟักทองมึงชอบคายกูทิ้งเวลากินของหวานแต่กูมีซิงค์แบบตะโกนเคี้ยวกูเล่นๆเพลินๆผมมึงจะได้เลิกร่วงเป็นใบไม้แห้งสักทีรู้แล้วก็ไปหาแดกบ้างไอ้ซัสก่อนที่กูจะหมดแรง